กำพร้ากับผีกองกอยในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางป่าทึบและแม่น้ำที่คดเคี้ยวมีเด็กกำพร้าคนหนึ่งอาศัยอยู่น้อยเป็นขอทานที่ดำรงชีวิตอยู่ด้วยเศษอาหารและความสงสารของชาวบ้านทุกวันเขาจะเดินเตร่ไปในหมู่บ้านโดยยื่นมือเล็กๆของเขาออกไปเพื่อขออาหารแต่ชาวบ้านซึ่งต้องแบกรับภาระของตนเองอยู่แล้วบ่อยครั้งก็มักจะไล่เขาออกไปโดยเรียกเขาว่าไอ้กำพร้าน้อยไม่มีครอบครัวไม่มีบ้านและไม่มีใครดูแลแต่เขายังคงมีน้ำใจแบ่งปันสิ่งของเล็กๆน้อยๆที่เขามีให้ขอทานคนอื่นๆเสมอวันหนึ่งชาวบ้านเบื่อหน่ายกับการมีอยู่ของกำพร้าพวกเขากล่าวหาว่าเขาขโมยของจากสวนและโทษว่าเขาเป็นต้นเหตุของความโชคร้ายพวกเขาใช้ไม้และหินไล่เขาออกจากหมู่บ้านพร้อมตะโกนว่าไปให้พ้นซะไอ้เด็กบ้าเด็กต้องสาปอย่ากลับมาอีกกำพร้าวิ่งหนีอย่างสุดความสามารถน้ำตาไหลนองหน้าไม่มีใครสงสารหกล้มก็ไม่มีแม้แต่จะยื่นมือมาช่วยกำพร้าเดินเตร่ไปตามทางและริมป่าเห็นใครๆผ่านมาก็ได้แต่แบมือขอข้าวแต่ก็ไม่มีใครสนใจกำพร้าเดินต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งพบนายพรานกลุ่มหนึ่งเดินผ่านมาพวกเขาแบกสัตว์ที่ล่าได้บนบ่ากำพร้าจึงคิดในใจว่าเราต้องเข้าป่าเพื่อล่าเหมือนกันแล้วกำพร้าก็เดินลึกเข้าไปในป่าแต่การล่ามันไม่ง่ายดั่งที่คิดกำพร้าเริ่มใช้ชีวิตในป่าด้วยการหาเก็บผลไม้ประทังชีวิตเมื่อผลไม้หมดก็ย้ายไปที่อื่นเรื่อยๆจนกระทั่งพบว่าตัวเองอยู่ในป่าลึกซึ่งห่างไกลจากหมู่บ้านและไกลจากผู้คนกำพร้าเหนื่อยและหิวเขาพบลำธารเล็กๆจึงตัดสินใจสร้างที่พักจากเศษไม้และหญ้าแห้งเขาเริ่มใช้ชีวิตอยู่ในป่าบริเวณลำธารแห่งนี้จากนั้นก็เริ่มวางกับดักปลาที่ทำจากไม้ไผ่และเถาวัลย์เขาหวังว่าจะจับปลาได้มากพอที่จะอยู่รอดหลายวันผ่านไปกำพร้าก็คุ้นเคยกับเสียงในป่ายามค่ำคืนใบไม้เสียดสีเสียงนกร้องเจี้ยวแจ้วและเสียงลมหอนเป็นครั้งคราววันเวลาผ่านไปกำพร้ายังคงใช้ชีวิตในป่าตามลำพังมาวันหนึ่งขณะที่เขาเดินตรวจกับดักปลาแต่พบว่าไม่เห็นมีปลาสักตัวมาติดกับดักเขาเลยวันต่อมากับดักกำพร้ายังคงว่างเปล่าไม่มีปลาเช่นเคยแล้วเขาก็สังเกตเห็นบางอย่างบริเวณวางกับดักมันคือรอยเท้าเล็กๆที่เหยียบย่ำไปมาเหมือนรอยเท้าเด็กแต่ในป่าลึกขนาดนี้เด็กที่ไหนจะมาป้วนเปี้ยนแถบนี้กำพร้าพำพึมในใจมาคืนหนึ่งกำพร้าเลยไปแอบดูที่ข้างต้นไม้ว่ามันคือใครกันแน่พอเขานั่งสักพักเขาก็ได้ยินเสียงเบาๆเย็นเยือกดังมาแต่ไกลๆแล้วเขาก็เห็นบางอย่างที่ทำให้เลือดของเขาเย็นลงหัวใจเต้นแรงสิ่งมีชีวิตที่ไม่เหมือนสิ่งใดที่กำพร้าเคยเห็นปรากฏออกมาจากเงามืดร่างผอมสีดำผมขาวยาวพันกันดวงตาโตและเรืองแสงจมูกยาวและงอนมีฟันแหลมคมทำให้การเคลื่อนไหวดูน่ากลัวและไม่เป็นธรรมชาติมันคือผีกองกอยค่อยคลานเข้าหากับดักปลามือที่มีกรงเล็บของมันเอื้อมไปจับปลาในกับดักแล้วก็กินอย่างหิวกระหายกำพร้าเห็นอย่างนั้นก็รู้สึกหวาดกลัวและอยากวิ่งหนีแต่เขาก็สังเกตเห็นว่าสิ่งมีชีวิตนั้นดูหิวโหยและสิ้นหวังเหมือนกับที่กำพร้าจึงรวบรวมความกล้าก้าวไปข้างหน้าและพูดว่าเดี๋ยวนะเจ้าสามารถกินปลาทั้งหมดได้แต่โปรดอย่าทำร้ายฉันผีกองกอยหยุดชะงักดวงตาที่เรืองแสงของมันจ้องไปที่กำพร้าชั่วขณะหนึ่งป่าก็เงียบลงจากนั้นสิ่งมีชีวิตนั้นก็พูดด้วยน้ำเสียงแหบแห้งโบราณซึ่งทำให้กำพร้าประหลาดใจทำไมเจ้าถึงให้อาหารของเจ้าแก่ข้าเจ้าไม่ต้องการมันเพื่อความอยู่รอดเหรอกำพร้าตอบว่าข้ารู้ว่าการหิวโหยและอยู่คนเดียวเป็นยังไงถ้าเจ้าก็หิวเหมือนกันเราก็แบ่งกันได้ผีกองกอยแยงหัวราวกับว่ากำลังพิจารณาคำพูดของกำพร้าแล้วจากนั้นมันก็หัวเราะเบาๆเจ้าช่างกล้าหาญและใจดีเหลือเกินเอาล่ะข้าจะเอาปลาของเจ้าไปแค่ครึ่งเดียวแต่ข้าจะมอบสิ่งของบางอย่างให้เจ้าเป็นการตอบแทน
พูดจบผีกองกอยก็เดินจากไปในความมืดเช้าวันรุ่งขึ้นกำพร้าตื่นขึ้นมาและพบหินเล็กๆเรืองแสงอยู่ข้างๆหินก้อนนั้นอุ่นเมื่อสัมผัสและดูมีพลังเมื่อกำพร้ากลับมาที่ลำธารเขาก็พบว่ากับดักของเขาเต็มไปด้วยปลาวันแล้ววันเล่าก้อนหินนั้นนำโชคลาภมาให้เขากับดักปลาเต็มอยู่เสมอและกำพร้าก็ไม่เคยหิวโหยอีกต่อไปวันเวลาผ่านไปกำพร้ายิ่งผูกพันกับธรรมชาติเขาได้ให้ผลไม้แก่สัตว์ที่หิวโหยและช่วยเหลือเมื่อพวกมันได้รับบาดเจ็บต่อมาไม่นานก็มีนายพรานหลงเข้ามาป่าลึกเข้ามายังถิ่นของกำพร้าและได้มาขอความช่วยเหลือเมื่อพูดคุยกันจึงได้รู้ที่ไปที่มาจากนั้นพวกเขาก็ได้รู้ว่านั่นคือเด็กกำพร้าที่ถูกขับไล่ในคราวก่อนนั่นเองต่อมาข่าวคราวเกี่ยวกับโชคลาภที่กำพร้าได้รับก็แพร่กระจายออกไปชาวบ้านที่อยากรู้อยากเห็นและอิจฉาจึงออกผจญภัยเข้าไปในป่าลึกเพื่อตามหาเมื่อพวกเขาเห็นว่ากำพร้าเจริญเติบโตมีผลปลูกมากมายพวกเขาก็ขอการให้อภัยจากกำพร้าและขอให้เขากลับสู่หมู่บ้านกำพร้าผู้มีจิตใจดีเสมอมาก็เห็นด้วยแต่เขาเตือนพวกชาวบ้านว่าเฉพาะผู้ที่มีจิตใจดีและมีเมตตาเท่านั้นจึงจะได้การแบ่งปันพรนี้นับแต่วันนั้นกำพร้าก็กลายเป็นบุคคลที่น่าเคารพในหมู่บ้านเขาแบ่งปลาของเขาให้ทุกคนและชาวบ้านที่ได้รับแรงบันดาลใจจากความใจดีของเขาก็เริ่มปฏิบัติต่อกันด้วยความเมตตามากขึ้นส่วนผีกองกอยก็ไม่เคยพบเห็นอีกเลยแต่กำพร้าก็เก็บหินเรืองแสงนั้นไว้ใกล้ตัวเสมอเพื่อเตือนใจถึงคืนที่เขาแสดงความเมตตาต่อสิ่งมีชีวิตสัตว์ป่าและมันเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของเขาไปตลอดกาลชีวิตของกำพร้าในหมู่บ้านได้เปลี่ยนไปหลังจากที่เขาได้พบกับผีกองกอยหินเรืองแสงที่เขาพกติดตัวกลายมาเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังและความเจริญรุ่งเรืองไม่ใช่แค่สำหรับเขาเท่านั้นแต่สำหรับทั้งหมู่บ้านชาวบ้านที่เคยแข็งกร้าวและไม่สนใจใครตอนนี้มองกำพร้าเป็นผู้นำพวกเขาประหลาดใจกับภูมิปัญญาของเขาโชคที่แปลกประหลาดและน่าอัศจรรย์ที่ดูเหมือนจะติดตามเขาไปทุกที่แต่กำพร้าก็ไม่เคยลืมบทเรียนที่เขาได้เรียนรู้ในป่าความมั่งคั่งที่แท้จริงมาจากความเมตตาและการแบ่งปันเย็นวันหนึ่งขณะที่ดวงอาทิตย์ทาสีท้องฟ้าเป็นสีครามกำพร้านั่งอยู่ข้างริมฝั่งแม่น้ำจ้องมองหินเรืองแสงในมือของเขาเขาสงสัยเกี่ยวกับผีกองกอยว่ามันมาจากไหนทำไมมันถึงเลือกที่จะเผยตัวให้เขาเห็นและมันยังอยู่ตรงนั้นคอยดูแลเขาอยู่หรือไม่ขณะที่เขากำลังครุ่นคิดเสียงกรอบแกรบเบาๆก็ดังขึ้นมาจากพุ่มไม้ใกล้ๆกำพร้าตัวแข็งทื่อหัวใจเต้นแรงและคิดในใจว่าจะเป็นผีกองกอยอีกครั้งหรือไม่จากเงามืดนั้นไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวที่เขาเคยพบมาก่อนแต่เป็นร่างเล็กอ่อนแอเด็กสาวอายุไม่ต่างจากเขาเองเสื้อผ้าของเธอขาดรุ่งริ่งและใบหน้าเต็มไปด้วยคราบสกปรกเธอจ้องมองกำพร้าด้วยดวงตาเบิกกว้างด้วยความกลัวพร้อมกับกำหมัดของเล็กน้อยไว้ที่อกกำพร้าจำแววตาของเธอได้มันเป็นแววตาเดียวกันที่เขามองเมื่อถูกไล่เข้าไปในป่าเจ้าเป็นใครกำพร้าถามอย่างอ่อนโยนลุกขึ้นและเดินเข้าไปหาเธออย่างช้าๆเด็กสาวลังเลจากนั้นก็กระซิบว่าฉันชื่อมาลีฉันหนีออกจากหมู่บ้านพวกเขาบอกว่าฉันถูกสาปเพราะครอบครัวของฉันเสียชีวิตด้วยโรคร้ายพวกเขาไล่ฉันออกเช่นเดียวกับที่พวกเขาทำกับคุณหัวใจของกำพร้าเริ่มเจ็บปวดเขาจำความเจ็บปวดจากการถูกขับไล่ความเดียวดายในค่ำคืนแรกๆในป่าได้เขายื่นมือออกไปโดยไม่ลังเล
มากับฉันจะดูแลเธอเองดวงตาของมาลีเต็มไปด้วยน้ำตาเมื่อเธอจับมือของเขาพวกเขากลับไปที่หมู่บ้านด้วยกันกำพร้าแนะนำเธอให้ชาวบ้านรู้จักตอนแรกบางคนลังเลที่จะกระซิบเกี่ยวกับคำสาปและโชคร้ายแต่กำพร้ายืนหยัดอย่างมั่นคงตอนนี้เธอเป็นคนของเราแล้วเขากล่าวและถ้าเราปฏิเสธเธอเราก็ไม่ต่างอะไรจากคนที่เคยขับไล่ฉันออกไปในเมื่อก่อนชาวบ้านซึ่งระลึกถึงความผิดพลาดในอดีตของตนเองแล้วตกลงที่จะให้มาลีอยู่ต่อกำพร้าแบ่งปันอาหารบ้านของเขาและแม้แต่พรจากหินเรืองแสงกับเธอเมื่อเวลาผ่านไปความกลัวของมาลีก็จางหายไปและเธอเริ่มยิ้มหัวเราะนำแสงสว่างแบบใหม่มาสู่หมู่บ้านแต่คืนหนึ่งขณะที่กำพร้าและมาลีนั่งอยู่ข้างกองไฟป่าไม้ดูเหมือนจะเงียบสงบผิดปกติอากาศรู้สึกอึดอัดและหินเรืองแสงในมือของเขาเริ่มประกายเป็นจังหวะด้วยแสงที่แปลกประหลาดสัญชาตญาณของกำพร้าบอกเขาว่ามีบางอย่างผิดปกติเขาจึงลุกขึ้นยืนและมองไปในความมืดมิดที่อยู่หลังหมู่บ้านมีอะไรเหรอมาลีถามด้วยเสียงสั่นเครือก่อนที่กำพร้าจะตอบได้เสียงที่คุ้นเคยและแหบพร่าก็ดังออกมาจากเงามืดเจ้าตัวน้อยเจ้าทำได้ดีมากกำพร้าหัวใจเต้นแรงหายใจพู่เมื่อผีกองกอยโผล่ออกมาจากป่าผมสีขาวยาวของมันส่องประกายในแสงจันทร์และดวงตาที่เปล่งประกายของมันจ้องไปที่กำพร้าและมาลีชาวบ้านที่มารวมตัวกันอยู่รอบๆต่างก็ตกใจกลัวและถอยหนีไปแต่กำพร้ายืนหยัดอย่างมั่นคงและปกป้องมาลีไว้ด้านหลังกองกอยกำพร้าพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งเจ้ากลับมาทำไมสิ่งมีชีวิตนั้นเอียงหัวฟันแหลมคมของมันแวววาวขณะที่พูดข้ามาทดสอบเจ้าอีกครั้งเจ้าแสดงความเมตตาต่อเด็กสาวคนนี้เช่นเดียวกับที่เจ้าแสดงความเมตตาต่อข้าแต่ความเมตตาไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเสมอไปจะต้องมีบางครั้งที่มันต้องได้รับการทดสอบความกลัวและความโลภจะพยายามบดบังหัวใจของเจ้ากำพร้าถามกลับไปว่าหมายความว่าอย่างไงผีกองกอยยื่นมือที่มีกรงเล็บออกมาชี้ไปที่หินเรืองแสงหินก้อนนั้นเป็นของขวัญแต่ก็เป็นภาระด้วยมันดึงพลังมาจากความเมตตาของเจ้าหากเจ้าละทิ้งความเมตตาหรือปล่อยให้ความโลภและความกลัวเข้ามาครอบงำหินก้อนนั้นจะมืดลงและหมู่บ้านของเจ้าก็จะสูญสิ้นกำพร้ามองดูที่หินแสงอบอุ่นของมันส่องประกายอย่างเลือนลางเขาเข้าใจในตอนนั้นว่าหินก้อนนั้นไม่ใช่แค่แสงที่มาจากโชคแต่ยังเป็นเครื่องเตือนใจถึงความรับผิดชอบที่เขาแบกรับเอาไว้ด้วยเขาพยักหน้าอย่างจริงจังแล้วตอบว่าข้าจะไม่ลืมข้าจะเลือกความเมตตาเสมอดวงตาของผีกองกอยอ่อนลงและในชั่วขณะนั้นมันดูราวกับว่าภูมิใจถ้าอย่างนั้นเจ้าก็คู่ควรกับของขวัญชิ้นนี้จริงๆแล้วจากนั้นสิ่งมีชีวิตนั้นก็หันหลังและหายเข้าไปในป่าทิ้งให้ชาวบ้านนิ่งสงบด้วยความตะลึงตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมากำพร้าและมาลีก็ทำงานร่วมกันเพื่อให้แน่ใจว่าหมู่บ้านจะเจริญรุ่งเรืองพวกเขาสอนชาวบ้านถึงความสำคัญของความเมตตาและความสามัคคีและหินเรืองแสงก็ยังคงส่องสว่างเจิดจรัสต่อไปเป็นสัญลักษณ์แห่งความมุ่งมั่นร่วมกันในการทำความดีถึงแม้ว่าจะไม่เคยเห็นผีกองกอยอีกแล้วแต่กำพร้าก็มักจะรู้สึกถึงการปรากฏตัวของมันในใบไม้ที่พลิ้วไหวและสายลมที่พัดผ่านว่ายังมีผู้พิทักษ์เงียบๆคอยดูแลพวกเขาอยู่หมู่บ้านนี้เริ่มเป็นที่รู้จักกันทั่วไปในฐานะที่แห่งความอบอุ่นและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่ไม่มีใครเคยถูกปฏิเสธและเด็กน้อยขอทานที่เคยเป็นเด็กกำพร้ากลายเป็นตำนานเด็กผู้ชายที่เผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตในป่าและออกมาไม่ใช่ด้วยความกลัวแต่ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความเมตตาหลายปีผ่านไปกำพร้าก็เติบโตเป็นชายหนุ่มที่ทั้งแข็งแรงและมีเมตตาหมู่บ้านก็เจริญรุ่งเรืองภายใต้การนำของเขาหินเรืองแสง
ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคีและชาวบ้านก็อยู่ร่วมกันอย่างสันติแบ่งปันความสุขกับนักเดินทางและผู้มาใหม่แต่เหนือความปลอดภัยของหมู่บ้านป่ายังคงเป็นสถานที่ที่ลึกลับและอันตรายเป็นดินแดนที่เส้นแบ่งระหว่างตำนานกับความจริงโดยเลือนลางมาวันหนึ่งกลุ่มนักล่าจากหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลได้มาถึงพวกเขาพยายามพิสูจน์ความกล้าหาญของพวกเขาโดยจะบุกเข้าไปในป่าลึกพวกเขาเคยได้ยินเกี่ยวกับผีกองกอยในตำนานและตั้งใจที่จะจับหรือฆ่าสัตว์ตัวนั้นโดยเชื่อว่าจะทำให้พวกเขามีชื่อเสียงและโชคลาภพวกเขาเข้าไปในป่าถือหอกธนูและตาข่ายโดยไม่สนใจคำเตือนของกำพร้าและชาวบ้านกำพร้าเตือนพวกเขาว่าป่าไม่ใช่สถานที่แห่งความเย่อหยิ่งผีกองกอยไม่ใช่สัตว์ที่จะถูกล่ามันคือวิญญาณของแผ่นดินและมันสมควรได้รับความเคารพเท่านั้นแต่พรานป่ากลับหัวเราะเยาะและปัดคำพูดของกำพร้าทิ้งไปเราไม่เชื่อนิทานพื้นบ้านเก่าๆของพวกแกหรอกหัวหน้าของพวกเขาซึ่งเป็นชายร่างใหญ่ชื่อพรานบุญได้กล่าวต่อกำพร้าว่าเราจะนำหัวของสัตว์ร้ายกลับมาและจะแสดงให้พวกแกเห็นว่าความกล้าหาญที่แท้จริงเป็นอย่างไรกำพร้าเฝ้าดูด้วยใจหนักอึ้งขณะที่พรานป่าหายลับเข้าไปในป่าลึกเขาตระหนักดีว่าความเย่อหยิ่งของพวกเขาจะนำไปสู่จุดจบของชีวิตแต่ก็ไม่มีอะไรที่เขาทำได้เพื่อหยุดพวกเขาในคืนนั้นขณะที่ชาวบ้านรวมกันรอบกองไฟกำพร้าได้อธิษฐานในใจอย่างเงียบๆเพื่อความปลอดภัยของพรานป่าและเพื่อการให้อภัยของวิญญาณแห่งป่าในป่าลึกพรานป่าได้ตั้งค่ายใกล้สระน้ำขุ่นมัวอากาศเต็มไปด้วยกลิ่นดินชื้นและใบไม้ที่เน่าเปื่อยและเสียงของกลางคืนดูเหมือนจะดังขึ้นเรื่อยๆเมื่อความมืดปกคลุมพวกเขาจุดไฟหวังให้แสงของไฟช่วยไล่สัตว์ป่าออกไปได้แต่เมื่อเวลาผ่านไปความเงียบที่น่าขนลุกก็ปกคลุมค่ายพักแรมพรานบุญเป็นคนแรกที่สังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติพวกแกยินไหมเขาพูดกระซิบมือของเขากำหอกแน่นขึ้นคนอื่นส่ายหัวแต่ไม่นานพวกเขาก็รู้สึกได้ทั้งหมดว่ามีอะไรบางอย่างที่แปลกประหลาดและอึดอัดราวกับว่าป่ากำลังเฝ้าดูพวกเขาอยู่ไฟสั่นไหวอย่างผิดปกติเปลวไฟทอดเงาที่บิดเบี้ยวยาวลงบนต้นไม้จากนั้นเสียงคำรามต่ำๆก็ดังก้องมาจากริมสระน้ำในยามค่ำคืนนักล่าหันกลับมาตาของพวกเขาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวเมื่อผีกองกอยโผล่ขึ้นมาจากริมน้ำร่างกายสีดำเหมือนงูเหลือมเป็นประกายในไฟและผมสีขาวยาวของมันดูเหมือนจะลอยอยู่รอบๆหัวของมันราวกับรัศมีแห่งวิญญาณดวงตาที่เรืองแสงของมันจ้องไปที่นักล่าและฟันที่แหลมคมของมันก็เปล่งประกายในขณะที่มันส่งเสียงฟ้อที่น่าสะพรึงกลัวมันเป็นความจริงนักล่าคนหนึ่งกรีดร้องทิ้งธนูและเซถอยหลังพรานบุญแม้ว่าจะหวาดกลัวก็ยกหอกขึ้นและตะโกนว่ายืนหยัดเรายังรับมือได้แต่เมื่อนักล่าพุ่งเข้าไปข้างหน้าผีกองกอยก็เคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่ผิดปกติแล้วก็ร้องขึ้นว่านักล่าคนหนึ่งก็ล้มลงผีกองกอยร้องขึ้นอีกครั้งที่สองแล้วนักล่าอีกคนก็ล้มลงส่วนนักล่าที่เหลือไม่มีใครสามารถเข้าถึงผีกองกอยได้เลยไม่ใช่เพราะได้รับบาดเจ็บทางการกายแต่เพราะความกลัวอย่างท่วมท้นที่ทำให้พวกเขาเป็นอัมพาตเมื่อเห็นเช่นนั้นพรานบุญและนักล่าที่เหลือก็คุกเข่าลงหอกหลุดจากมือของเขาได้โปรดเขาร้องขอด้วยเสียงสั่นเครือเราไม่ได้ตั้งใจจะลบหลู่เราแค่ต้องการพิสูจน์ตัวเองก็เท่านั้นผีกองกอยปรากฏตัวเหนือพรานบุญดวงตาที่เปล่งประกายของมันแทงทะลุเข้าไปในจิตวิญญาณของพวกเขาแล้วก็พูดเสียงแหบพร่าว่าพิสูจน์ตัวเองหรอด้วยการทำลายสิ่งที่พวกแกไม่เข้าใจไม่เคยรู้จักความเย่อหยิ่งของพวกแกจะนำความตายมาสู่ตัวเองก่อนที่พรานบุญจะเงยหน้าโต้ตอบ
เจ้าตัวนั้นก็ส่งเสียงคำรามอย่างดังสนั่นแล้วป่าไม้ก็ดูมีชีวิตชีวาขึ้นรอบตัวเขาต้นไม้ไหวเอ็นราวกับถูกพายุพัดกระหน่ำและพื้นดินใต้ตัวเขาก็สั่นสะเทือนพรานบุญหลับตาลงคาดว่าจุดจบของตนเองได้มาถึงแต่เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้งผีกองกอยก็หายไปแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นนักล่าเดินโซเซกลับเข้ามาในหมู่บ้านด้วยอาการบอบช้ำและหวาดกลัวอาวุธของพวกเขาหายไปหมดในป่าและใบหน้าของพวกเขาก็ซีดเผือกด้วยความกลัวพรานบุญที่ครั้งหนึ่งเคยมั่นใจมากตอนนี้ดูเหมือนคนแตกสลายเขาคุกเข่าลงต่อหน้ากำพร้าน้ำตาไหลนองหน้าเราคิดผิดพรานบุญยอมรับด้วยเสียงที่เบากว่ากระซิบเราคิดว่าเราจะพิชิตป่าได้แต่มันไม่ใช่หน้าที่ของเราผีกองกอยมันไว้ชีวิตเราไว้และได้แสดงความจริงให้เราเห็นเราไม่มีอะไรเทียบกับวิญญาณของป่าได้เทียบไม่ได้เลยกำพร้าวางมือบนไหล่ของพรานบุญสีหน้าของเขาทั้งสงสารและเข้าใจป่าไม่ใช่สถานที่ที่น่ากลัวแต่เราต้องเคารพป่าผีกองกอยเป็นผู้พิทักษ์ไม่ใช่สัตว์ประหลาดป่าจะทดสอบผู้ที่เข้ามาในอาณาเขตของมันและจะแสดงให้พวกเขาเห็นความหยิ่งพยองในการกระทำของตนนับจากวันนั้นเป็นต้นมาพรานบุญและนักล่าก็กลายเป็นผู้ช่วยกำพร้าในการดูแลป่าทั้งสอนให้ผู้อื่นเคารพความลึกลับของป่าพวกเขาบอกเล่าเรื่องราวของตนให้คนทั่วไปรับรู้เตือนไม่ให้มีความหยิ่งยโสและโลภมากและแม้ว่าจะไม่เคยพบเห็นผีกองกอยอีกเลยแต่ป่าก็ยังคงรู้สึกถึงการมีอยู่ของมันในใบไม้ที่สั่นไหวและระลอกคลื่นบนสระน้ำทุกแห่งซึ่งเป็นการเตือนใจว่าต้องรักษาสมดุลระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติไว้เสมอผ่านไปหลายปีนับตั้งแต่ที่กำพร้าได้พบกับผีกองกอยเป็นครั้งแรกหมู่บ้านได้เติบโตผู้คนมีความเจริญรุ่งเรืองและมีความสุขหินเรืองแสงซึ่งประดิษฐานอยู่ใจกลางหมู่บ้านนั้นได้รับการเคารพบูชาเป็นโบราณวัตถุอันศักดิ์สิทธิ์หินนี้ทำให้มีความอุดมสมบูรณ์ความสงบสุขและชาวบ้านเชื่อว่าหินนี้เป็นของขวัญจากวิญญาณของป่ากำพร้าซึ่งตอนนี้เป็นคู่อาวุโสที่น่าเคารพนับถือเขาได้อุทิศชีวิตเพื่อสอนให้รู้จักความสำคัญของความเมตตาความอ่อนน้อมถ่อมตนและความเคารพต่อธรรมชาติแต่เมื่อเวลาผ่านไปเขาก็เริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆพืชผลที่เคยเติบโตอย่างอุดมสมบูรณ์กลับเหี่ยวเฉาน้ำในแม่น้ำขุ่นมัวและป่าดูเหมือนจะถอยร่นคอป่ามืดลงและน่าสะพรึงกลัวมากขึ้นคืนหนึ่งที่มีฝนตกกระหน่ำฝนตกหนักกระทบหลังคาบ้านและฟ้าร้องดังสนั่นในระยะไกลสิ่งมีชีวิตที่คุ้นเคยกลับมาที่หมู่บ้านกำพร้าซึ่งตอนนี้มีผมงอกแล้วแต่ก็ยังแข็งแรงถูกปลุกให้ตื่นด้วยเสียงเคาะประตูที่ดังเมื่อเปิดออกก็พบว่าตัวเองเผชิญหน้ากับผีกองกอยสิ่งมีชีวิตนั้นยังดูน่ากลัวเหมือนเคยร่างกายสีดำราวกับงูที่แวววาวด้วยน้ำฝนผมสีขาวยาวเกาะอยู่บนใบหน้าที่ผอมแห้งและดวงตาที่เปล่งประกายส่องทะลุความมืดแล้วก็พูดด้วยเสียงแหบพร่าเสียงของมันก้องกังวานด้วยพลังโบราณถึงเวลาแล้วก้อนหินต้องกลับคืนสู่ป่าก้อนหินไม่ควรอยู่ในมือมนุษย์นานเกินไปมันเป็นเพียงเศษเสี้ยวของจิตวิญญาณแห่งป่าและพลังของมันกำลังลดลงหากไม่คืนสมดุลจะถูกทำลายและป่าจะยึดสิ่งที่สูญเสียไปกลับคืนมาเริ่มจากหมู่บ้านของเจ้าเมื่อได้ยินเช่นนั้นหัวใจของกำพร้าก็จมดิ่งลงไปเขาคิดเสมอว่าวันนี้ต้องมาถึงแต่เขาได้แต่หวังว่ามันจะไม่มีวันมาถึงเขาถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือทำไมก้อนหินนี้ได้นำสิ่งดีๆมาสู่คนของเรามากมายหากขาดมันไปเราอาจสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างตาของผีกองกอยหี่ลงมันพูดด้วยเสียงต่ำและเคร่งขรึม
มีทางเดียว เป็นสิ่งที่มีราคาแพง ชีวิตแลกชีวิต1 ชีวิตแลกทุกชีวิตและทุกสิ่งทุกอย่างคำพูดลอยอยู่ในอากาศราวกับโทษประหารชีวิตกำพร้ารู้สึกถึงความหนักที่กดทับเขา แต่เขาก็ไม่ลังเลเขารู้ดีเสมอมาว่าการเป็นผู้นำต้องแลกมากับการเสียสละและเขาได้ยอมรับมานานแล้วว่าชีวิตของเขาผูกติดกับความเป็นอยู่ของหมู่บ้านเขากล่าวอย่างเงียบๆถ้าชีวิตของข้าเป็นราคาข้าก็จะจ่ายมันเช้าวันรุ่งขึ้นกำพร้ารวบรวมชาวบ้านไว้ที่จัตุรัสกลางบ้านหินเรืองแสงซึ่งตอนนี้มืดลงกว่าเดิมชาวบ้านรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติจึงพึมพำกันเองอย่างวิตกกังวลกำพร้ายืนอยู่ต่อหน้าพวกเขาใบหน้าสงบแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้าโศกแล้วก็กล่าวด้วยน้ำเสียงมั่นคงว่าชาวบ้านของข้าถึงเวลาแล้วที่ข้าต้องทำหน้าที่อีกครั้งและเป็นครั้งสุดท้ายหินที่เคยอวยพรพวกเรามายาวนานต้องกลับคืนสู่ป่าถ้าเป็นเช่นนั้นหมู่บ้านของเราก็จะล่มสลายแต่ข้าไม่มีวันปล่อยไอ้สิ่งนั้นเกิดขึ้นได้ข้าได้เลือกแล้วเลือกที่จะปกป้องทุกคนเหมือนอย่างที่เคยทำเสมอมาชาวบ้านอ้าปากค้างบางคนร้องประท้วงมาลีซึ่งตอนนี้โตเป็นผู้ใหญ่แล้วและเป็นเพื่อนสนิทที่สุดของกำพร้านางก้าวไปข้างหน้าดวงตาของเธอเต็มไปด้วยน้ำตาเจ้าทำแบบนี้ไม่ได้ต้องมีทางอื่นกำพร้ายิ้มอย่างอ่อนโยนแล้ววางมือบนไหล่ของนางแล้วกล่าวว่านี่คือทางป่าไม้มอบสิ่งต่างๆมากมายให้กับเราและตอนนี้มันต้องการสิ่งตอบแทนข้าจะไม่ปล่อยให้พวกเจ้าต้องทนทุกข์เพราะการเลือกของข้าขณะที่ชาวบ้านร้องไห้หินเรืองแสงก็สั่นไหวเริ่มเปล่งประกายอีกครั้งแล้วกำพร้าก็เดินเข้าไปในป่าหายไปในแสงสีทองสลัวมาลีพูดพึมพำว่าความกล้าหาญและการเสียสละของเจ้าจะไม่มีวันถูกลืมนับจากวันนั้นชาวบ้านไว้อาลัยการจากไปของกำพร้าการเสียสละของเขาทำให้ผืนดินกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งป่าที่เคยมืดมิดและน่าสะพรึงกลัวก็เริ่มกลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งน้ำในแม่น้ำใสสะอาดพืชผลก็เติบโตและแข็งแรงหินเรืองแสงซึ่งตอนนี้ได้กลับมาอยู่ที่เดิมในใจกลางหมู่บ้านแล้วส่องแสงสม่ำเสมอและอ่อนโยนซึ่งเป็นเครื่องเตือนใจถึงความกล้าหาญและความเมตตาของกำพร้ามาลีซึ่งตอนนี้ได้กลายเป็นผู้นำหมู่บ้านคอยดูแลไม่ให้ใครลืมคำสอนของกำพร้านางสร้างศาลเพื่อเป็นเกียรติแก่เขาซึ่งชาวบ้านจะมาร่วมกันไตร่ตรองถึงความสำคัญของความเมตตาความอ่อนน้อมถ่อมตนและความเคารพต่อธรรมชาติแม้ว่าจะไม่เคยเห็นผีกองกอยอีกเลยแต่ผีกองกอยก็ยังคงปรากฏอยู่ในใบไม้ที่สั่นไหวและระลอกคลื่นในสระน้ำผีกองกอยเป็นผู้พิทักษ์ที่เงียบสงั่นคอยดูแลหมู่บ้านและป่าเรื่องราวของกำพร้าได้กลายเป็นตำนานที่ส่งต่อกันมาหลายชั่วอายุคนเป็นเรื่องราวของการเสียสละความรักและความสมดุลอันบอบบางระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติและในใจของชาวบ้านกำพร้ายังคงมีชีวิตอยู่เป็นประภาคารแห่งความหวังและเตือนใจว่าความเมตตาที่แท้จริงอยู่ที่การเสียสละเพื่อทุกคน